Go ahead and begin. เริ่มเลยนะคะ How could God allow evil, or why does God allow evil? เจ้าทรงอนุญาตให้เกิดความชั่วร้ายได้ยังไงหรือทำไมพระเจ้าถึงอนุญาตให้เกิดความชั่วร้าย I'd like to begin by looking at three intellectual responses. อยากให้เริ่มที่3ข้อ First one is God is sovereign, or God is in control. ประเด็นแรกคือพระเจ้าทรงควบคุม Secondly, God did not create evil. และพระเจ้าไม่ได้สร้างความชั่วร้าย And lastly, God will deal, or God will judge evil in His timing. และพระเจ้าจะจัดการกับความชั่วร้ายในเวลาของพระองค์ Looking at the first one, God is sovereign and in control. ประเด็นแรกที่เราจะพูดถึงคือพระองค์พระเจ้าทรงควบคุมอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ The first chapter of Job introduces us to Job, a rich and righteous man that God bragged about how righteous he was. พระธรรมที่เราจะพูดถึงในหัวข้อนี้ก็คือในพระธรรมโยบนะครับบทที่1เลยว่าโยบนั้น And Job loses everything that he has, including his riches, his children, and later on his health. โยบนั้นเป็นคนที่รวยมากเป็นคนที่ดีมากมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็จะอวยพรเขา Yet in spite of all these evil things happening to Job, we see that God was aware of what was happening, and we also see that he was in control. Nothing happened to Job that God did not know about or could not stop. แต่ในพระคัมภีร์โยบนั้นก็ได้เขียนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าสิ่งทุกอย่างที่เกิดกับโยบไม่ว่าสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีนั้นพระเจ้านั้นทรงอยู่ควบคุมและพระเจ้าทรงอนุญาตให้เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้น Looking at the life of Joseph, we see that God can use evil and suffering to bring about good. ในพระธรรมปฐมกาลบทที่50เรื่องราวของโยเซฟที่เขาจะต้องเจอเรื่องที่เลวร้ายหรือเรื่องที่ดีที่พระเจ้าอวยพรเขาสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นกับเขาในชีวิตของโยเซฟก็เกิดขึ้นโดยพระเจ้านั้นอนุญาตแล้วก็ใช้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของโยเซฟนั้นเพื่อสิ่งที่ดี The evil act of Joseph's brothers selling him into slavery, God used so that Joseph could save his family in the future and also the land from starving. เพราะนั้นสิ่งชั่วร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิตของโยบนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าใช้พระเจ้าควบคุมให้เกิดในชีวิตของโยเซฟเพื่อที่จะนำสิ่งที่ดีที่ต่อมาในชีวิตของโยเซฟ We also, the second point is God did not create evil. ประเด็นที่2ที่เราต้องพูดถึงก็คือพระเจ้าไม่ได้สร้างความชั่วร้าย In Colossians, we see one of many passages where it says that God created everything. ในพระธรรมโคโลสีเห็นว่าพระเจ้าสร้างทุกสิ่ง But one of the things that God gave man was free will. สิ่งที่พระเจ้าให้กับมนุษย์ก็คือความอิสระทางความคิด By free will, I'm talking about the choice to love and obey and serve God. มีอิสระในการที่จะเลือกที่จะเชื่อฟังที่จะรับใช้พระเจ้า And man uses this gift of free will to make the choice to rebel against God's will. แต่มนุษย์ใช้อิสรภาพที่พระเจ้าให้ในการเลือกที่จะกบฏกับต่อพระเจ้า So this departure or this rebellion of God's will brought about evil. และการเลือกของเราเองที่จะกบฏต่อพระเจ้านั้นนำมาซึ่งความชั่วร้าย So God did not create evil. พระเจ้าไม่ได้เป็นผู้สร้างความชั่วร้าย Evil came from a departure when man decided not to or to rebel against God. ความชั่วร้ายเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์ตัดสินใจเลือกที่จะกบฏต่อพระเจ้า Thirdly, God will deal or God will judge evil in His timing. อีกประเด็นหนึ่งก็คือพ
พระเจ้าจะจัดการกับความชั่วร้ายในเวลาของพระองค์ Just because God has not yet put the end to evil or stopped all evil does not mean that He will not do that in the future. ในการที่พระเจ้ายังไม่ได้จัดการกับความชั่วร้ายในเวลานี้ไม่ได้หมายความว่าพระองค์จะไม่จัดการกับมัน We see in the Gospels Jesus speaking, and also in the book of Revelation, actually, and also in the whole New Testament, it talks about Jesus returning as judge. ในพระธรรมพระคัมภีร์ใหม่ไม่ว่าจะเป็นมัทธิวยอห์นหรือวิวรณ์นั้นเปิดเผยถึงว่าพระเยซูจะเป็นผู้มาตัดสินมาพิพากษา And it mentions him judging nations and individuals. ได้มุ่งประเด็นไปที่ว่าพระเยซูจะมาเป็นผู้พิพากษาและตัดสินการกระทำของมนุษย์ At that time, all evil will be dealt with. All evil or justice will be served. ในเวลานั้นพระเจ้าจะจัดการกับความชั่วร้าย I'd like to now look at some emotional responses. เรามาดูในมุมของความรู้สึกนะ It's helpful to know the intellectual responses, but it doesn't take away the grief and suffering that when we encounter evil. ในความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นมันส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของเรามีความรู้สึกขมขื่น Jesus responded to Lazarus' death and unbelief of Jerusalem by crying and mourning. พระเจ้าช่วงท้ายในของพระเยซูนั้นพระเยซูห้ามครวญถึงก่อนที่พระเยซูจะสิ้นพระชนม์พระเยซูข้ามครวญหรือสงสารที่มนุษย์จะต้องอยู่กับความชั่วร้ายหรือความชั่วร้ายที่มีอยู่ในชีวิตของมนุษย์ In other words, knowing that God is in control and that when we suffer or when we encounter evil, we still hurt, just like Jesus hurt when He was a human on earth. เพราะฉะนั้นความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราก็เป็นความรู้สึกเหมือนเดียวกันที่พระเยซูได้รับเหมือนกันตอนที่พระองค์ทรงพระชนอยู่ในโลกนี้ So I'd like to look at emotional responses that will help us with that grief and that as we suffer or as we face evil. ปฏิกิริยาทางด้านอารมณ์ของเราเนี่ยจะช่วยให้เราของพระเยซูจะเป็นแบบอย่างให้กับเราในการที่เราจะเผชิญหน้ากับความทุกข์ยากในชีวิตของเรา We need to remember when we go through a hard time or when we suffer, when we are faced with evil, we walk with a God who knows what it's like to suffer. อยากให้เราระลึกไว้เสมอว่าในเวลาที่เราต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากในความมีปัญหามีความชั่วร้ายเกิดขึ้นในชีวิตของเราอยากให้เราระลึกถึงว่าพระเยซูนั้นก็ได้ผ่านประสบการณ์อย่างนั้นมาแล้วเช่นเดียวกับที่เราประสบอยู่หรือมากกว่าเรา Jesus became man and went through the same sufferings and faced the same evil that many of us as humans face. พระเยซูได้บังเกิดเป็นมนุษย์ได้มาเป็นมนุษย์ได้มารับรู้ความรู้สึกอย่างมนุษย์อย่างที่เราจะต้องเผชิญกับความชั่วร้ายความทุกข์ยากลำบากเหมือนกับพวกเรา We also walk with a God who will not forsake us, who will not leave us in the middle of our suffering or when we face evil. และเรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้เราพระเยซูหรือพระเจ้าของเราผู้ที่เข้าใจความเจ็บปวดของเราที่เราจะต้องเผชิญนั้นอยู่เคียงข้างเราและจะไม่ทิ้งเราในขณะที่เราต้องอยู่ในท่ามกลางความทุกข์ยากพระองค์จะไม่ละเรา Jesus on the cross said, my God, why have you forsaken me? And I'm pointing to the picture behind Maria. Yeah.
ตอนที่พระเยซูอยู่บนกางเขนพระเยซูพักร้องออกมาร้องหาพระเจ้าว่าร้องหาพระเจ้าให้พระเจ้าช่วยว่าพระเจ้าทิ้งพระบิดาทิ้งทำไมพระบิดาทิ้งพระองค์ God turned his back on Jesus ในเวลานั้นเพราะว่าพระเจ้าหันหลังให้กับพระเยซู Jesus went through that so we will never be forsaken or left by God พระเยซูต้องอยู่ในสถานการณ์นั้นเพื่อที่เราทุกคนจะไม่ต้องอยู่ในสถานการณ์นั้นพระองค์อยู่แทนเราแล้ว The present response is we have a God who works all things, including bad things, for good. We also, let me say that again, we walk with a God who is working all things, good and bad, for our good. เรามีพระเจ้าที่อนุญาตให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้นเพื่อที่จะให้เกิดผลดีกับชีวิตของเรา And we also walk with a God who has a plan to end all suffering and all evil. เราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าที่มีแผนการที่จะให้จัดการกับไอ้ความทุกข์ยากของเราความชั่วร้ายที่มีอยู่นะทุกวันนี้ He will not just administer justice. He will not just judge evil. พระเจ้าไม่เพียงแต่จะพิพากษาและจัดการกับความชั่วร้ายเท่านั้น He will wipe out all sadness. He'll wipe out all death, all crying, all pain, all evil will be done away with. พระเจ้าจะขจัดความชั่วร้ายทั้งหมดความเจ็บปวดความเศร้าโศกความทุกข์ทรมานต่างๆพระเจ้าจะบอกว่าพระเจ้าจะจัดการออกไปทั้งหมด I'd like to close with 3 truths why a Christian can be happy and joyful more than anyone else. ทำไมคริสเตียนถึงควรจะมีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็ชื่นชมยินดีมากกว่าใครๆคนอื่น And some of these are repeated what had been said before. อย่างที่พูดไปแล้วในโรงว่าสิ่งเลวร้ายที่เกิดในชีวิตของเรานั้นจะถูกปรับเพื่อสิ่งที่ดีในชีวิตของเราในภายหลัง So the first thing, our bad things will be God will turn them for our good. สิ่งแรกเลยก็คือพระเจ้าจะเปลี่ยนความทุกข์ยากลำบากของเราให้เปลี่ยนเป็นความชื่นชมยินดี Our good things, I mean the good things that are really important, such as our salvation, the forgiveness of sin, can never be taken away. สิ่งที่ดีในชีวิตของเราจะไม่ถูกฉวยออกไปก็คือแผนกับการทรงยกโทษกับบาปของเราการอภัยบาปของเราและการพระคุณของพระเจ้าและก็ชีวิตนิรันดร์นั้นจะไม่ถูกเอาไปจากเรา And lastly, the best things are yet to come. แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่ดีที่สุดนั้นยังมาไม่ถึง I hope these words will help when you are faced with evil or suffering, considering these truths. นั้นหลักความจริง3ข้อนี้ในชีวิตของคริสเตียนนั้นอยากให้เรายึดเอาไว้เวลาเราต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆที่อยู่ในชีวิตของเราเพื่อที่เราจะสามารถมีชื่นชมยินดีได้ในท่ามกลางปัญหา Thank you very much.